นี่กุญแจเปิดปิดครับเปิดออนมีไฟเดย์ไลท์ด้วยครับมีเกียร์เดือนหน้านี่เกียร์ถอยหลังมีเกียร์1เกียร์2เกียร์3อันนี้นี่คืออะไรครับอ๋อนี่ไฟหน้าครับทางซ้ายไฟเลี้ยวมีแตรด้วยครับมีมิเตอร์วัดแรงดันแบตเตอรี่ไฮโลความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงมาลองเกียร์ถอยหลังกันครับเกียร์ถอยหลังมีเสียงด้วยครับเสียงเตือนไฟหน้าครับ